ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้วถ้าเธอไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไมเธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใครจะพูดว่าเป็นแบบนี้มันดีแค่ไหนไม่ต้องแปลกใจเธอเห็นเธอกับใครเขาก็แค่เพื่อนกันจะพูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น